我家离公司太远我家离公司太远บ้านฉันไกลจากที่ทำงานมาก我想租房我想租房我想租房ฉันต้องการเช่าห้องพัก您想租哪儿的房子您想租哪儿的房子您想租哪儿的房子คุณต้องการเช่าห้องพักแถวไหน您想找什么样的房子您想找什么样的房子您想找什么样的房子คุณต้องการหาห้องพักแบบไหน房子不要太旧房子不要太旧房子不要太旧ห้องต้องไม่ก่อนเกินไป您想花多少钱租您想花多少钱租您想花多少钱租คุณต้องการเช่าห้องราคาไหน您看这房怎么样您看这房怎么样您看这房怎么样คุณว่าห้องนี้เป็นอย่างไรบ้าง这个房间太吵了这个房间太吵了这个房间太吵了ห้องนี้เสียงดังหนวกหูเกินไป出门比较方便出门比较方便出门比较方便เดินทางค่อนข้างสะดวก可以看看厨房吗可以看看厨房吗可以看看厨房吗ขอดูห้องครัวหน่อยได้ไหมครับ还是不满意还是不满意还是不满意ก็ยังไม่พอใจ麻烦你再帮我找找麻烦你再帮我找找麻烦你再帮我找找รบกวนคุณช่วยฉันหาอีกที这家中介公司挺专业的这家中介公司挺专业的这家中介公司挺专业的บริษัทเอเจนต์บริษัทนี้เชี่ยวชาญมาก我想找人合租我想找人合租我想找人合租ฉันอยากหาคนมาร่วมเช่าห้องด้วย到时候我去帮你搬家到时候我去帮你搬家到时候我去帮你搬家ถึงเวลาฉันจะไปช่วยเธอย้ายบ้าน